ใหญ่ไหมตั้งกล้องแล้วช้อนได้หลังนี่ให้ลูกไปเยอะไปไปไงไม่ย่างย่องเดี๋ยวบุยพ่อย่างไปอีกไม่ย่องเลยไหมย่างย่องไปนี่ยังไปเอาเท่านั้นละยืดเท่านั้นละล็อกไว้กันนี่บินเลยเอาเท่านั้นละเดี๋ยวเข้าไปกันเอาใหญ่จัดการใหญ่มึงทำให้หมวดแสงจันทร์ดูได้ใหญ่มึงจะได้เกิดไหมวันนี้ใหญ่เร็วใหญ่เร็ว